สวัสดีครับผมนายธนากร นากรอบนะครับวันนี้จะมาทำรายงานที่6การควบคุมความเร็วโดยใช้สัญญาณอนาล็อกนะครับอนาล็อกนะครับเอาพุทของ PLC นะครับครับผมต่อไปจะมาตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับโดยใช้โปรแกรม CX1 นะครับสมมตินะครับอยู่ในที่ KP นะครับเป็น15นะครับPN 00นะครับเป็น0นะครับ PN 01เปลี่ยนเป็น1นะครับPN 300นะครับ PN 300เปลี่ยนเป็น0นะครับPN 301เปลี่ยนเป็น0นะครับPN 302เปลี่ยนเป็น300นะครับPN 303เปลี่ยนเป็น1นะครับPN 312นะครับเปลี่ยนเป็น10นะครับจนถึง PN 314เปลี่ยนเป็น10หมดเลยนะครับPN 315นะครับเป็น0นะครับPN 316เปลี่ยนเป็น30นะครับPN 435นะครับ50นะครับ N 436นะครับเป็น1,000นะครับ PN 422นะครับเป็น0นะครับ PN 423เป็น 0.00 นะครับ PN 05.1ครับ405.1เปลี่ยนเป็น3นะครับPN 425นะครับเป็น0นะครับ PN 426เป็น 0.00นะครับPN 428นะครับ
00นะครับ PN 429นะครับ0.00นะครับต่อไป PN 521นะครับ PN 521เปลี่ยนเป็น4นะครับต่อไปจะเป็นการเขียนโปรแกรม PLC นะครับดูหนีอะไรก็ ครับผมต่อไปเมื่อกี้ขออนุญาตเข้าโปรแกรมผิดนะครับมันต้องเป็น CP1H นะครับต่อไปนะครับให้เขียนโปรแกรมนะครับโอ้โหนี่ก็ตายจังเลย ระวังมีคนตัวเอง ไฟอะไรสาดหนาวะ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยติดไฟเปิดไฟ มีอะไรอีกแต่ถ้าเกิดการดูได้ ที่ผ่านว่าคนมือแล้วแต่มันไม่ได้ไปทางปกติเขาเลยนะไม่ทางริมน้ำนะ เป็นอะไรคนร่วงน้ำเลย ใช่มันเป็นตรงน้ำพอดี ไฟหลักไม่มีไม่ได้บอกว่ามึงนิสัยเสื้อแต่ก็นะสายทางเลยที่ผ่านไปกันทั้งสิ้นบอกว่ากลางคืนไม่ต้องไปไม่ขับผิดเลยคุณรู้ว่ามันทางลัดอ่ะไม่ลัดออกสำหรับกูไม่ออกสำหรับกูออกไกลเลย กูก็ไม่ได้เกี่ยวกูไม่ได้กูเอาเนี้ยกูตัดแค่เกมไม่ใช่กูประมาณ5 เกมออกไปแล้วกูตัดกูได้เลยขี่กูรู้ขี่ได้ดีเลยแล้วแต่ก็ไม่ได้มาที่รู้เลยประมาณ6 เกมเวลาก็เกมแล้วเก็บเร็วเก็บอะไรเงี้ยแบบเกมที่มันต้องใช้ปาปั่นแอร์ขาเนี่ยก็ต้องมีรอแล้วบัวที่เกี่ยวเนียนแม่ไม่ได้เนียนนะเพราะไม่งั้นก็ต้องปกโฟกัสให้มันลดแสง ไม่กว่าต้องติดออกเพราะมันหมุนไปไม่ได้นี่ปฏิของผมตัดแล้วม้วนตัดคิดขึ้นตัดเสร็จจังหวะอย่างนี้ก่อนไม่ได้เป็นตัวนี้ตอนนี้เกิดแล้วเขาตะโกนก็ยากร้อนนอนเดือดมีไม่ใช่เดือดเดียว
ถ้าดีเขาก็ถ้าเป็นงานที่หกขึ้นหมดเลยครับที่จะตอบDPL ครับก็คือต่อเรื่องเดียวคือหมดเลย ไม่สามารถแก้ได้ยกกูเลิกวันนี้กูเลิกแล้วเอาเวลากลับบ้านแล้วแค่เสร็จกูไม่ไหวแล้วแก้ไม่ได้รายงานน่าจะติดตามที่เป็นงานต่อเนี่ยต่อเนี่ยประมาณเนี่ยต่อนี้ด้วยต่อนี้อีกอันนี้มาต่อเนี่ยนี่ต่อจากนี้ต่อได้ต่อเนี่ยมาจากนี้ต่อเนี่ยเอาไปน่าจะเป็นต้องรู้เอกสารที่ต้องหาอยู่แต่ไม่เพียรติไม่ทำถูกแล้วจะต่อเพียรติก็เป็นงานที่ถูกแล้วผมจำได้เลยว่าต่อเหตุรู้ไหวแล้วเอาไงจะต่อให้ดูไหมงานที่ถูกอ่ะมันเคยดูเกียร์ตายเลยไอ้ตายทั้งหมดเนี่ยที่มีไอ้ตายทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่ติดไอ้ตายไอ้อย่างนี้อ่ะน้องต่อแล้วทีน้องที่ติดน้องอย่างนี้เขาอยู่เตะไม่ถ่ายละเขาก็เคยผมก็เที่ยงเตะครับเตะไม่ได้ที่ถ่ายเตะรอเราเด็กไม่ได้ถึงเนี่ยนะเนี่ยมันถึงเนี่ยเสียงไม่ได้เสียงห้องคือปกติห้องเนี้ยเขาห้ามใช้ห้ามเปิดแอร์แต่เด็กอะใช้ต้องเปิดแอร์นอนเล่นโทรศัพท์ถ้าตอนเราอยู่อะโดนด่าที่หายแล้วคำนี้บอกคือว่าจะใช้ของเนี้ยนะครับไม่พักวันมันก็มาพักวันมันก็มานอนเนี่ยแต่เข้าค่าตำรวจที่เกี่ยวเลยมันที่แยะเลยเยอะแยะอ่ะที่วัดนี้ก็จะมีน้อง เชื่อเลยต่อว่าหลานเครื่องว่างแล้วเนี่ยไอ้ปอกไอ้ก้อนจะมาต่อไหมอะไรเงี้ยไม่แต่เดี๋ยวที่อยู่เชื่อใครแล้วมันรู้เป็นต่อต้องคงถ้าผมเขียนโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับของ PLC ผมต่อไปจะเป็นการต่อใช้งานโทรใบงานที่ 6 นะครับ
ไฟ10 โวลต์นะครับมาเข้าที่ R1 นะครับเดี๋ยวลองทีนึงนะดูว่าสปาย10 โวลต์อาจจะจ่ายกระแสไม่ไหวเอา10 โวลต์จากข้างนอกดูว่า power supply ห้องโน้นเปิดได้ไหมตั้ง power supply 10 โวลต์เสร็จแล้วลองจ่ายในน้ำที่เท่าไหร่ จ่ายให้คนไหนครับ แทนไอ้10 โวลต์นี่ไง อ๋อครับ เนื่องไหมไอ้โน้นมันจะ ออกจาก R1 ครับ ถ้ามันได้กูอาจจะต้อง เข้าเปลี่ยนโทรศัพท์ ข้างใน TCL ให้จ่ายกระแสที่สูงขึ้นแค่นั้นเองออกแบบวงจร power supply ที่นี่ใหม่แค่นั้นเอง เราจะ R2 นะครับมาเข้า NCL นะครับออกจาก R2 นะครับ โวลต์ มาเข้า 10 โวลต์นะครับ ไม่เป็นไรที่อื่น ต่ออะไรจะต่อเลยเหรอ แล้วก็จากมิเตอร์ บวกไป F คือไป E F REF ครับหมดแล้วไป ดีเลยตลอด ไปตูนโวลต์นะมาเข้า R2 นะครับ นั้นไปเรื่อย จำออกจาก R2 ครับ เข้า R1 นะครับ ออกจาก R1 นะครับ จำเลยอันที่ว่างอยู่ มาเข้า อันไหนปิดจะเตะให้ จอ AGND 1 ครับจำหาคันหมดเลยนะครับ ไม่ต้องจำนะไม่ต้องจำนะ เอาลบเลยแล้วผมการต่อโซโวก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการต่อของ PLC นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวสิโซโวปล่อยแบบเมื่อกี้อะนี่อยู่ตรงรูปบินอยู่เนี่ยปล่อยตรงเหลืองๆเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย10 โวลต์นะต่อเหมือน R นะเพื่อนตอนต่อเหมือนนี้อ่ะครับอุ๊ย
บวกนะครับ10 โวลต์นะครับ ดูที่ดู เดี๋ยวต่อเหมือนกันเลย โอเคไม่ร้อนสิ่งร้อนกูหมดสิ่งประมาณนี้ ต่อไป A ดีคุณครู ดูสิ่งใดเด้งนะ ต่อกลางจำมิเตอร์ ต่อกลางจำมิเตอร์ เข้าแน่สุดสูง นั่นแหละไม่มันรู้ดิมันตัวใกล้ๆดิประจำหัวอีกทีให้ผู้ดูมันนะจำหัวมิเตอร์2 อัน2 เส้นไปเอสีเขียวข้างบน ข้างหลังเรามางานเก็บที่ถ่ายหมดยังโหลดแล้วโหลดแล้ว นี่ไงถ่ายเออ ไม่ถ่ายมีที่ถ่ายยากอธิบายไม่ออก บึ้ม ตอนนี้มานี่มานี่นี่ให้พูดหรือเปล่าตอนนี้เสียงเตะก็เข้าทุกคลิปแล้วล่างของคุณนะ ผมไปตัดเร่งเร็วแล้วแบบไม่ได้อธิบายแล้วตัดคลิปเร็ว แล้วแต่ไม่มีแล้วอ๋อเหลือ2 เส้นอีก2 เส้นเลข7สีเหลือง สีเจียว อันนี้ผมคอมี1 เส้นไปตรงเลข7ไปที่รัน อันล่าง ตรงมืออ่ะตรงมืออ่ะแล้วคอมมอนต่อศูนย์ สีข้างบน โอ้ยปล่อยให้เข้าไปเถอะแหมเสียงเตะโผล่ทุกคลิปอ่ะ ครับผมการต่อ VC ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วมีอะไรให้มี จะเป็นการอัปโหลดลงเพื่อทดลองโซโวนะครับ ไอ้ที่แกจะปรับก็คือจำนวนรอบ เราได้เป็นตัว อันนี้ความเร็ว ชื่อมัน อัน ชื่ นี้ อแรก จำนวนรอบ ทำงานมากพวกนี่เอาไปพวก คือรถรถเข็ม นี่ครับ ต่อไปเป็น PLC นะครับ เหมือนไอ้เนี้ยมันบวกที่ใช้เนี่ย รวมเป็น อัปโหลดลงแล้วนะครับ เห็นว่ามือที่ต่อยโกงขึ้นหายเลยไม่หมด ครับต่อไปเป็นการทำงานของโซโวนะครับ เราต้องมาหมุนค่าที่ PLC ก่อนนะครับ ให้อยู่ประมาณไม่ค่านะครับ กด5ยัง เปิดกับวิธี PLC นะ แล้วก็เปิด PLC ก่อนนะครับ เปิดแล้ว ให้หมุนอยู่ประมาณ5 บิดไปเลยบิดไปเยอะเลยไม่ต้องบิดเยอะ 5นาทีตั้งค่า ค่ามันจะเพี้ยนหน่อยหนึงนะครับได้ประมาณนี้ครับ ไม่มีคนค่า ตอนที่เหลือต่อ ตัวค่าตอนนี้อยู่ที่ รอ 0.04 นะครับ ไม่ลองได้ไหมจุดที่ ทำได้ทำได้คือส่วนประกอบไม่มีแต่อย่าง ค
รือหยิบกระดาษรองเท้าเป็นมาดูหน่อยดิหยิบมาดูเจ๊เกียร์ ไปเพิ่มความเร็วรอบนะครับ เพิ่มขอซื้อต่อขอซื้อก็ต้องทำแล้วเดี๋ยวต้องต่อให้ก็ต้องเดี๋ยวต้องต่อนะนี่เป็นค่าอยู่ที่ 0.55 นะครับมอเตอร์จะหมุนตามเข็มนะครับ ต่อไปปรับ หยุดตีเยอะเลยดูเลขตรงนู้นเลยเขียน มันดูกราฟไม่ได้ เพื่อปรับค่าลงนะครับ ค่าจะติดลบนะครับ มอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเลยคุณอย่าเพิ่งมาเลย ครับผมตัวนี้ค่าติดลบนะครับ เอาไปดูกราฟกันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไปแล้วจะปรับค่า ถ่ายต่อดิถ่ายต่อดิถ่ายเป็นกราฟต่อนี่มันถ่ายกราฟต่อ มีตัดยาว ไป ยิ่งหมุนยิ่งหมุนกราฟยิ่งมีความถี่มากขึ้น เดี๋ยวดูกราฟไปก่อนถ่ายกราฟ อันนี้กราฟครับผมขอจบการนำเสนอไปงานที่6เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ลอง